กลับมาที่ผู้นำของรัสเซียกันบ้างค่ะล่าสุดนี้ก็ได้มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อนะคะกับนักข่าวต่างประเทศใช้เวลายาวนานกว่า3ชั่วโมงค่ะส่วนใหญ่ก็เป็นการวิพากษ์วิจารณ์นะคะวิพากษ์วิจารณ์ตะวันตกต่อกรณีว่ามีการจัดหาอาวุธพิสัยไกลให้กับยูเครนและนอกจากนี้นะคะประธานาธิบดีรัสเซียค่ะก็ขู่ด้วยบอกว่าถ้าหากว่ามอสโกจะป้อนอาวุธแบบเดียวกันนี้กับประเทศอื่นๆสำหรับใช้โจมตีเป้าหมายต่างๆในตะวันตกขณะเดียวกันค่ะก็ปฏิเสธด้วยนะคะว่าไม่เคยคิดจะบุกนาโต้ค่ะซึ่งความคิดเห็นนี้ปูตินได้ให้สัมภาษณ์กับบรรดาสื่อมวลชนต่างประเทศแบบที่ไม่พบเห็นบ่อยนักเกิดขึ้นหลังจากประเทศตะวันตกหลายชาติในนั้นรวมถึงสหรัฐให้ไฟเขียวยูเครนใช้อาวุธที่พวกเขามอบให้โจมตีเป้าหมายต่างๆภายในดินแดนของรัสเซียความเคลื่อนไหวที่มอสโกระบุว่าเป็นการคำนวณผิดพลาดใหญ่หลวงค่ะถ้าใครบางคนคิดว่ามันมีความเป็นไปได้ที่ป้อนอาวุธดังกล่าวเข้าสู่เขตสงครามเพื่อโจมตีดินแดนของเราและก่อปัญหาแก่เราแล้วทำไมเราถึงจะไม่มีสิทธิ์ป้อนอาวุธแบบเดียวกันนี้ไปยังภูมิภาคต่างๆทั่วโลกดินแดนที่จะมีการโจมตีแหล่งที่ตั้งที่อ่อนไหวของชาติตะวันตกเหล่านั้นนี่คือคำกล่าวของปูตินค่ะพร้อมบอกด้วยว่าอาจโจมตีอาจไม่ทัดเทียมกันเราจะคิดทบทวนในเรื่องนี้อีกทีค่ะอย่างไรก็ตามนะคะรายงานของ AFP ระบุค่ะว่ารัสเซียเคยปฏิเสธมานานหลายเดือนต่อกรณีที่พวกเขากำลังเตรียมการจู่โจมทางทหารเล่นงานยูเครนก่อนท้ายที่สุดแล้วมอสโกจะเปิดปฏิบัติการโจมตียูเครนจริงๆในวันที่24กุมภาพันธ์ปี2022ด้วยกล่าวหามหาอำนาจตะวันตกพยายามใช้ยูเครนก่ออันตรายแก่รัสเซียค่ะรัสเซียประกาศผนวก5แคว้นของยูเครนเข้าเป็นส่วนหนึ่งของดินแดนและเจ้าหน้าที่รัสเซียหลายคนในนั้นรวมถึงปูตินเองเคยชี้ว่าดินแดนเหล่านี้เคยเป็นจักรวรรดิรัสเซียและสหภาพโซเวียตระหว่างให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนต่างชาติค่ะผู้นำรัสเซียส่งเสียงวิพากษ์วิจารณ์โดยตรงไปยังเยอรมนีโดยเฉพาะบอกว่าตอนที่รถถังที่เยอรมนีจัดหาให้ปรากฏตัวบนแผ่นดินยูเครนเป็นครั้งแรกมันก่อความรู้สึกช็อกทางมโนธรรมในรัสเซียเพราะว่ามันเป็นมรดกตกทอดของสงครามโลกครั้งที่2อ้างถึงเจ้าหน้าที่เยอรมนีค่ะปูตินกล่าวว่าตอนที่พวกเขาบอกว่าจะมีขีปนาวุธมากกว่านี้เล่นงานเป้าหมายต่างๆในดินแดนรัสเซียแน่นอนว่าความเคลื่อนไหวนี้ทำลายความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียกับเยอรมนีค่ะนอกจากนี้เองเขาก็ยังได้บอกด้วยนะคะว่าเขาเนี่ยไม่ใช่ผู้ที่เริ่มสงครามแต่เพราะว่าตะวันตกได้เข้าแทรกแซงยูเครนซ้ำแล้วซ้ำเล่าค่ะตั้งแต่เกิดรัฐประหารได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐในปี 2014 แล้วก็มีแผนสันติภาพมาอีกที่มันล้มเหลวแล้วก็หลอกลวงนะคะตอนนี้มีความกังวลนะคะที่เพิ่มสูงขึ้นในกลุ่มประเทศต่างๆของยุโรปค่ะเกี่ยวกับศักยภาพในการรุกรานของรัสเซียที่น่าจะขยายออกไปนะคะนอกเหนือจากยูเครนแล้วค่ะโดยประเทศตะวันตกเองเขาก็เริ่มที่จะเรื่องของการใช้จ่ายที่มีความแข็งมากขึ้นเพิ่มขีดความสามารถในเรื่องของการป้องกันตนเองนะคะเพราะว่ากลัวว่ากองกำลังรัสเซียจะไปรุกรานประเทศของเขาค่ะมีหลายประเทศเลยที่คาดการณ์ว่าโอกาสที่รัสเซียจะมีขีดความสามารถทางทหารที่พร้อมในการโจมตีประเทศนาโต้ได้แคบลงเหลือแค่ 2-3 ปีเท่านั้นนะคะหรือว่าภายในช่วงต้นปี 2026-2027 ค่ะเยอรมนีเองก็เช่นเดียวกันค่ะบอริส พิสโตเลียสรัฐมนตรีกลาโหมเยอรมนีได้พูดเอาไว้ในสภานะคะว่าเยอรมันเองพร้อมสำหรับการทำสงครามภายในปี 2029 ต้องเตรียมการป้องปรามไว้ก่อนเพื่อป้องกันไม่ให้เหตุการณ์ที่เลวร้ายที่สุดเกิดขึ้นเราต้องไม่เชื่อว่ารัสเซียหรือว่าปูตินจะหยุดแค่ชายแดนยูเครนเมื่อเขาไปไกลขนาดนั้นแล้วเรื่องของเงินเรื่องของอาวุธบุคลากรถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของการปรับปรุงสถานะของกองทัพซึ่งในกรณีฉุกเฉินเราต้องการทั้งผู้หญิงผู้ชายในแนวป้องกันที่สามารถปกป้องประเทศนี้ได้และด้วยเหตุนี้การรับราชการทหารรูปแบบใหม่จึงเป็นสิ่งที่จำเป็นนะคะนอกจากนี้แล้วค่ะเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาในพลคอสเทนส์หัวหน้าผู้ตรวจการกองทัพเยอรมนีได้เปิดเผยค่ะว่ารัสเซียจะต้องใช้เวลา 5-8 ปีในการสร้างกองทัพขึ้นมาใหม่ซึ่งทำให้ความพยายามของนาโต้ที่กำลังกำหนดเส้นตายไว้ในปี 2029 เตรียมพร้อมสำหรับการสู้รบนั้นมีความเป็นไปได้ด้วยค่ะสำหรับเยอรมันนั้นก็เริ่มติดอาวุธใหม่มากขึ้นนะคะด้วยการเตรียมการทำสงครามรุกผสมกับรัสเซียร่วมกับสมาชิกนาโต้ในยุโรปตะวันออกค่ะล่าสุดเยอรมันมีแผนจะส่งทหาร 5,000 ไปยังลิทัวเนีย
และหนึ่งในประเทศนาโต้ที่มีชายแดนติดกับรัสเซียภายในปี 2027 นี้เป้าหมายเดียวคือไปขับไล่รัสเซียออกไปก่อนหน้านี้ถ้าหากว่าย้อนกลับไปเยอรมันเองเขาเคยระงับการรับราชการทหารภาคบังคับไปตั้งแต่ปี 2011 แล้วซึ่งตามการสำรวจของสถาบันวิจัยฟอร์ซ่าในเดือนมีนาคมที่ผ่านมาชาวเยอรมันประมาณครึ่งหนึ่งเห็นด้วยที่ให้นำระบบกองทัพกลับมาใช้ใหม่และณขณะนี้ทางคณะรัฐมนตรีของเยอรมันเองก็อนุมัติเอกสารแนวคิดใหม่สำหรับการป้องกันทางทหารการป้องกันพลเรือนของเยอรมันโดยแนวปฏิบัติใหม่นี้เข้ามาแทนที่เอกสารฉบับก่อนเมื่อปี 1989 นะคะซึ่งฉบับล่าสุดเนี่ยมีการพูดถึงภัยคุกคามทางไซเบอร์สงครามแบบลูกผสมไว้ด้วยค่ะขณะเดียวกันค่ะนายกรัฐมนตรีของเยอรมันเองก็ได้พูดเอาไว้เหมือนกันนะคะว่าณตอนนี้เราเห็นได้ชัดเจนมากขึ้นว่าที่เคยบอกว่าการที่มีอุตสาหกรรมการป้องกันกับประเทศยุโรปกับเยอรมันที่สามารถผลิตอาวุธนะคะหลักทุกประการเลยเรื่องของกระสุนก็จำเป็นอย่างต่อเนื่องเหมือนกันมีความสำคัญการโจมตียูเครนของรัสเซียการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศได้นำเสนอความจริงของนโยบายความมั่นคงแบบใหม่ให้กับเยอรมนีและต่อจากนี้ไปค่ะรัฐบาลจะไปดูเรื่องอุตสาหกรรมการป้องกันของประเทศไปกระตุ้นความร่วมมือความใกล้ชิดระหว่างผู้ผลิตในยุโรปด้วยนะคะค่ะในส่วนของนาโต้กันบ้างนะคะวางแผนจัดส่งทหารอเมริกันหลายแสนคนเข้ายุโรปค่ะโดยมีการรายงานนะคะว่าทหารของสเปนเยอรมนีและเนเธอร์แลนด์รวมพลกันใกล้ๆเฮลิคอปเตอร์ทหารจากกองทัพเยอรมนีสเปนและโรมาเนียค่ะที่สนามฝึกยิงอาวุธโบกาตาในโรมาเนียเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคมขณะเข้าร่วมการซ้อมรบขององค์การนาโต้ค่ะนาโต้กำลังวางแผนเพื่อให้สามารถจัดส่งทหารอเมริกันหลายแสนคนอย่างรวดเร็วไปตามเส้นทางระเบียงทางบกในยุโรปตะวันตกในกรณีที่เกิดสงครามกับรัสเซียขึ้นมานักยุทธศาสตร์การทหารอาวุโสของฝ่ายตะวันตกรายหนึ่งบอกกับหนังสือพิมพ์เทเลกราฟของอังกฤษและ RT สื่อของทางการรัสเซียนำมารายงานต่อค่ะตามรายงานข่าวนี้ระบุว่าเมื่อปีที่แล้วชาติสมาชิกของนาโต้ตกลงเห็นพ้องกันว่าจะต้องกันทหารจำนวน 300,000 คนเอาไว้ให้พรักพร้อมสำหรับการส่งเข้าประจำการยังสมรภูมิโดยข้ออ้างที่ว่าเอาไว้ใช้ตอบโต้ในกรณีที่ฝ่ายรัสเซียอาจเปิดการโจมตีอย่างไรก็ตามค่ะเมื่อมีการฝึกซ้อมตามแผนการเหล่านี้กลับเผยให้เห็นข้อติดขัดบกพร่องและคอขวดทางด้านโครงสร้างพื้นฐานต่างๆซึ่งกลายเป็นตัวขัดขวางไม่ให้สามารถเคลื่อนกำลังพลและวัสดุอุปกรณ์ข้ามทวีปยุโรปอย่างรวดเร็วด้วยเหตุนี้กลุ่มผู้นำทางทหารของนาโต้จึงกำลังดำเนินการเพื่อให้แน่ใจว่าการไหลเวียนของกองกำลังพลจะไม่สะดุดลงจากเหตุการณ์อย่างเช่นรัสเซียเข้าโจมตีท่าเรือต่างๆที่กองทัพสหรัฐใช้ในการขนถ่ายสัมภาระทั้งนี้ตามรายงานในเทเลกราฟเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาค่ะพลโทอเล็กซานเดอร์โซแฟรงค์ผู้บัญชาการของ JSEC ซึ่งเป็นกองบัญชาการด้านการส่งกำลังบำรุงของนาโต้เปิดเผยกับเทเลกราฟว่าปัจจุบันการจัดตั้งฐานส่งกำลังบำรุงขนาดใหญ่ๆแบบในอัฟกานิสถานและอิรักเห็นชัดว่าเป็นไปไม่ได้แล้วเนื่องจากจะถูกโจมตีและทำลายตั้งแต่ช่วงต้นๆเมื่อเกิดสถานการณ์การสู้รบความขัดแย้งขึ้นมาตามรายงานชิ้นนี้ระบุค่ะว่าเส้นทางหลักในการลำเลียงกองทหารอเมริกันหากเกิดสงครามกับรัสเซียคือจากท่าเรือรอตเตอร์ดัมของเนเธอร์แลนด์ไปยังเยอรมนีและโปแลนด์ขณะที่ระเบียงทางบกซึ่งสามารถใช้เป็นทางเลือกเส้นอื่นๆคือจากอิตาลีกรีซและทูเกียจากนั้นก็ผ่านสโลเวเนียและโครเอเชียไปยังฮังการีและผ่านบัลแกเรียกับโรมาเนียนอกจากนี้ยังมีแผนการสำรองด้านการส่งกำลังบำรุงที่เกี่ยวข้องกับนอร์เวย์สวีเดนและฟินแลนด์ค่ะอาทิเสริมนะคะว่าอเมริกาและพันธมิตรอ้างอยู่เรื่อยว่ามอสโกอาจจะเข้าโจมตีนาโต้และการส่งทหารไปยูเครนเพื่อรบกับรัสเซียจะช่วยชะลอหรือป้องกันเหตุการณ์ดังกล่าวทว่ามอสโกยืนยันว่าไม่มีแผนในการโจมตีนาโต้ค่ะและกล่าวหารัฐบาลตะวันตกกุเรื่องขึ้นมาเพื่อหลอกลวงประชาชนเจ้าหน้าที่รัสเซียยังบอกนะคะว่าความเป็นปรปักษ์ระหว่างรัสเซียกับยูเครนแท้จริงแล้วเป็นสงครามตัวแทนที่อเมริกาปลุกปั่นเพื่อบ่อนทำลายการพัฒนาของรัสเซียโดยที่ทหารยูเครนทำหน้าที่เป็นเหยื่อกระสุนของรัสเซียขณะที่ตะวันตกคอยจัดหาอาวุธข่าวกรองการฝึกและการวางแผนให้กับเคียฟRTย้ำค่ะว่าตามมุมมองของมอสโกการสู้รบขัดแย้งโดยตรงกับนาโต้จะถือเป็นภัยคุกคามต่อการดำรงคงอยู่ของรัสเซียเนื่องจากนาโต้มีความเหนือกว่าในเรื่องกองกำลังตามแบบแผน
นั่นคือกองกำลังที่มิใช่กองกำลังนิวเคลียร์ด้วยเหตุนี้มอสโกจึงเตือนว่าหากเกิดการสู้รบโดยตรงระหว่างรัสเซียกับนาโต้ก็รับประกันได้ว่าจะนำไปสู่การใช้อาวุธนิวเคลียร์ภายใต้หลักแห่งการใช้นิวเคลียร์ของรัสเซียค่ะนี่ก็คือสถานการณ์ทั้งหมดในต่างประเทศนะคะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันครู่เดียวค่ะช่วงหน้ากลับมาเรามาดูการกรุงเทพมหานครนะคะวันนี้ผู้ว่ากรุงเทพออกมาพูดแล้วนะเรื่องเครื่องออกกำลังกายที่ราคาเป็น700,000 กว่าบาทนะราคาสูงผิดปกติค่ะแต่ละโครงการนะคะใช้เงินงบประมาณไปพักครู่เดียวค่ะมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ